ริการและส่งเสริมการอ่านค่ะ But then just gets so crazy living life gets hard to do and I would rather hit the road get up and go สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่ที่สมาคมฝรั่งเศสแห่งประเทศไทยกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพาชมห้องสมุดฝรั่งเศสตามกันมาเลยค่ะ I need and darkness is all I see. Come on, let your bones with me. Bonjour, je m'appelle Fabien Raymondon, je suis responsable de cette médiathèque. Bonjour, je m'appelle Vénica Lipson, je suis assistante de la bibliothèque. ค่ะก็ทำงานอยู่ที่ห้องสมุดนะคะสมาคมฝรั่งเศสแห่งประเทศชื่ออะไร Ok. Donc on s'occupe avec Vénica de cette médiathèque. Qu'est-ce que c'est s'occuper de cette médiathèque? C'est choisir des livres, sélectionner des livres, c'est traduit comme ça. Ok, je continue. Vas-y. ก็คือเป็นทำอาชีพนะคะก็คือเป็นบรรณารักษ์ก็คือคุณฟาเบียงเนี่ยจะเป็นบรรณารักษ์ของที่นี่ส่วนพี่ก็คือเป็นผู้ช่วยบรรณารักษ์ก็จะดูแลคนไทย Voilà. Donc une fois qu'on a choisi des livres, on les plastifie, on les équipe en fait, on met des systèmes de protection pour les livres, des codes barres, des cotes. Donc on prépare le livre et on l'enregistre dans la base de données. คือพอดีมันอาจจะไม่ได้แบบแบ่งข้อตามที่เราถามก็คืออาชีพบรรณารักษ์เนี่ยก็จะมีหน้าที่แบบเลือกคัดสรรหนังสือเข้ามาที่ห้องสมุดแล้วก็ตอนที่คัดสรรหนังสือมาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการลงทะเบียนหนังสือแต่ละเล่มเสร็จแล้วก็จะทำการห่อพลาสติกปกหนังสือเพื่อที่จะช่วยรักษาหนังสือให้มีอายุการใช้งานอยู่นาน Voilà. Et une fois que le livre est enregistré, prêt à emprunter, c'est à nous de le mettre en valeur pour que les gens soient intéressés, le prennent et l'empruntent chez eux. Donc notre travail, c'est de parler du livre, de le mettre sur des présentoirs pour intéresser les personnes. ก็คืออาชีพของบรรณารักษ์เนี่ยนอกจากจะเลือกหนังสือเข้ามาที่ห้องสมุดแล้วเนี่ยเราก็ยังต้องช่วยแนะนำหนังสือให้กับคนที่เข้ามาใช้บริการว่าเขาสนใจหนังสือเล่มไหนบ้างแล้วก็หนังสือเล่มนี้หรือไม่ก็คือแนะนำว่าหนังสือแต่ละเล่มที่เข้ามาใหม่มีความน่าสนใจยังไงคือช่วยแนะนำ Voilà. Après, pour attirer plus de personnes dans notre centre de ressources, on organise des événements. On organise des événements pour les enfants, on organise des rencontres avec des personnes qui sont intéressées par des sujets très spécifiques pour faire venir les gens dans notre centre de ressources. ก็คือนอกจากรายการยืมหนังสือแล้วก็รายการคืนหนังสือแล้วเนี่ยทางห้องสมุดก็ยังจัดกิจกรรมเกี่ยวกับห้องสมุดด้วยเหมือนกันก็จะมีกิจกรรมสำหรับเด็กๆชื่อว่าเลดิโก้เลยนะคะก็คือจะมีกิจกรรมให้ผู้คนที่เข้ามาใช้บริการหรือว่าครอบครัวเนี่ยมีส่วนร่วมในการใช้ห้องสมุดหรือว่าใช้ห้องสมุดเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมครอบครัวแล้วก็อาจจะมีการแบ่งปันเกี่ยวกับหนังสือเรื่องหมวดต่างๆเพราะว่างานที่จัดแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะมีความหลากหลายแตกต่างกันไปตามหัวข้อซึ่งก็จะมีความสัมพันธ์กันกับระบบในห้องสมุดแต่ว่ายกตัวอย่างแต่ละเรื่องขึ้นมาเป็นทีม Et à la fin de l'année, on doit faire des statistiques pour voir quels sont les ouvrages qui sont empruntés, pour voir qu'est-ce qui intéresse les lecteurs, pour l'année prochaine, rechoisir des livres qui plaisent le plus aux lecteurs. ก็คือในแต่ละปีเนี่ยพอสิ้นสุดปีเราจะมีการเขาเรียกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะเช็คสรุปยอดการยืมหนังสือของแต่ละปีว่าจะ
จะมีการสรุปทำสถิติว่าหนังสือหมวดไหนที่คนสามารถคนเขาจะมาขอยืมมากที่สุดมากน้อยก็เรียงลำดับกันไปแล้วก็จะมีการสรุปว่าเวลาที่จะสั่งหนังสือใหม่ในรอบถัดไปเนี่ยจะเลือกหนังสือแบบไหนเข้ามา ก็จะดูความนิยมของผู้อ่าน Oui, c'est vrai. คุณความเรียนทางนั้นกี่ปีแล้วคะ Je travaille ici depuis 2003, donc depuis 12 ans. ก็ 12 ปีนะคะทำงานมาที่นี่ 12 ปีตั้งแต่ปี 2003 จบจากสถาบันไหน Ok. Ok. Bon, cours. Je dis juste, je suis pas, comment dire, j'ai pas une formation classique de bibliothécaire. J'ai pas une formation classique. J'ai fait des études de sciences physiques, de physique, à Nice. Après, j'ai fait une aptitude à gérer une médiathèque à Paris. Après, j'ai fait une licence professionnelle à Montpellier et j'ai fait une formation, un master en sciences de l'information à Marseille. Ok, mais vraiment très très court. Non mais juste, j'ai une formation scientifique. Voilà. ก็คือคุณฟาเบียนเนี่ยไม่ได้จบด้านบรรณารักษ์โดยตรงก็คือจบด้านฟิสิกส์นะคะปริญญาตรีแล้วก็เป็นโทด้านวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์จากโรงเรียนที่ประเทศฝรั่งเศส Voilà. Et après une formation physique, je me suis intéressé à ce milieu de la médiathèque et j'ai fait un master en sciences de l'information à Marseille. แล้วก็เขามีความสนใจในอาชีพนี้ก็เลยเลือกที่จะศึกษาต่อด้านข้อมูลเกี่ยวกับการทำข้อมูลแล้วก็การศึกษาแล้วก็เลยต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยที่มอญเปญ Mon premier travail à la médiathèque, c'était à la médiathèque de Mexico, à Mexique. Donc c'est là où j'ai commencé en travaillant dans une toute petite bibliothèque et c'est ça qui m'a intéressé dans ce travail. Donc, dans une médiathèque pédagogique. Il y avait seulement des livres pour apprendre le français. ก็คือตอนแรกเลยเนี่ยเขาทำที่ห้องสมุดพอเขาได้ทำงานที่ห้องสมุดที่ประเทศเม็กซิโกเขาก็ได้มีความสนใจเกี่ยวกับการเรียนบรรณารักษ์ซึ่งห้องสมุดที่นู่นเนี่ยก็จะเป็นห้องสมุดเล็กๆที่จะมีหนังสือเฉพาะเกี่ยวกับแบบเรียนภาษาฝรั่งเศสสำหรับชาวต่างชาติเท่านั้น อาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติ ก็เลย Psychiatrique. Ok, c'est ce que je t'avais dit. Ok, alors en France, en faisant très très court, en France, c'est un concours. C'est un concours, les gens passent un concours et ceux qui ont pris un concours ont une année de formation dans, pour travailler dans une médiathèque publique. Ça c'est pour les médiathèques publiques. En France, les médiathèques sont des médiathèques publiques, appartiennent à l'État. Donc pour travailler dans une bibliothèque publique, il faut passer un concours. ก็คือถ้าที่ฝรั่งเศสเลยนะคะเขาจะมีการแข่งขันเพื่อสมัครเข้าเป็นบรรณารักษ์ก็คือเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุดแห่งชาติที่คือโดยพื้นฐานของประเทศแล้วเนี่ยลักษณะทั่วไปเขาจะเป็นประเทศที่อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะเลยเนาะเพราะฉะนั้นอาชีพบรรณารักษ์ของที่นู่นเนี่ยก็ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็มีการแข่งขันสูงก็เป็นเหมือนเป็นอาชีพที่คนค่อนข้างจะให้ความสนใจพอสมควรจึงต้องมีการแข่งขันจัดการแข่งขันขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นเข้ามาเป็นบรรณารักษ์ Voilà. Et
moi, pour vous dire la vérité, comme je suis dans une bibliothèque à l'étranger, qui n'est pas publique, je n'ai pas eu besoin de passer le concours. Mais cette bibliothèque, c'est pas une bibliothèque qui appartient à l'État français, c'est une bibliothèque voilà, étrangère. Donc, je n'ai pas eu besoin, pour travailler dans cette bibliothèque, de passer un concours. ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเป็นในฝรั่งเศสเนี่ยมันจะต้องมีการแข่งขันการสอบเป็นบรรลักษ์ใช่ไหมคะแต่ว่าคุณฟาเรียนเนี่ยเขาไม่อยากจะทำอาจจะต้องแข่งขันที่จะสอบเข้าเป็นบรรลักษ์ก็เลยเลือกที่จะมาเป็นบรรลักษ์ที่ห้องสมุดที่อยู่ต่างประเทศแทนเพราะว่าไม่ต้องมีการแข่งขันเลยนะ แล้วบรรลักษ์แต่ละประเทศนี่อะไรแบบนี้ Le problème, c'est qu'en Thaïlande, les seules bibliothèques que je vois, c'est les bibliothèques d'université et d'école. Tandis qu'en France, il y a des bibliothèques pour tout le monde. Bon, ça ne change pas grand-chose, mais normalement, il y a des bibliothèques. En France, dans toutes les villes, vous avez des bibliothèques. Mais des vraies bibliothèques avec beaucoup de livres. Ben, oui, toutes les personnes qui travaillent pour l'État français doivent passer un concours. Ça dépend desquels, mais en majorité, c'est ça, oui. Majorité, oui. ก็คือตามหลักสากลแล้วก็จะต้องคล้ายๆกันค่ะก็คือจะมีการสอบเข้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องสมุดของแห่งชาติแต่ลักษณะของห้องสมุดแต่ละที่แต่ละประเทศเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นห้องสมุดที่ประเทศฝรั่งเศสเขาก็จะเป็นห้องสมุดแบบทั่วไปที่ทุกคนสามารถเข้ามาใช้บริการได้ก็จะมีครบรอบด้านมากกว่าแล้วก็ถ้าเป็นอย่างของไทยเนี่ยเราก็จะมีแบ่งเป็นห้องสมุดในโรงเรียนห้องสมุดในระดับมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับว่าความยากง่ายในการเข้ามาเป็นบรรลักษ์เนี่ยก็จะแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าอย่างถ้าของไทยเราเนี่ยเป็นบรรลักษ์ที่ควบคุมในส่วนของโรงเรียนหรือว่าของมหาลัยเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นเรียนจบทางด้านบรรลักษ์ศาสตร์โดยตรงเพื่อที่จะเพราะว่าหนังสือที่อยู่ภายในโรงเรียนหรือในสถาบันการศึกษาเนี่ยมันจะต้องมีการควบคุมจะแบบเนื้อหาจะไม่ได้ครอบคลุมทุกด้านเหมือนหนังสือที่ห้องสมุดที่เปิดแบบทั่วไป นอกจากอาชีพมาดามนี้แล้วก็อยากทำอาชีพอื่น Bah, ça c'est mes goûts personnels, après ça dépend de toutes les personnes. Moi, ça aurait été professeur. ก็คือเขาก็อยากถ้าไม่ได้เป็นบรรลักษ์ก็อยากเป็นอาจารย์ แรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพนี่คืออะไร Ok, déjà certaines choses. Il faut aimer lire, c'est quand même quelque chose d'important. Il faut aimer la lecture. Qu'est-ce que c'est aussi Qu'est-ce qu'il faut Mon inspiration, c'est ça, c'est que si vous savez ce que lit une personne, vous connaissez beaucoup une personne. Et c'est quelque part vous apprenez beaucoup de choses en sachant qu'est-ce qu'il lit. Et c'est un métier où on partage en fait beaucoup de choses. Rien qu'en échangeant un livre, on échange beaucoup de ses sentiments, de sa façon de voir le monde. C'est très intéressant pour ça en fait, pour les échanges avec les personnes. ก็คือเหมือนกับว่าการทำอาชีพบรรลักษ์เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือทำให้เราได้อ่านหนังสือเยอะขึ้นเพราะ
ราะว่าเราอยู่ท่ามกลางหนังสือใช่ไหมคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นอาชีพที่แบบกึ่งบริการเพราะฉะนั้นเราจะได้เจอกับผู้คนที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็หลากหลายแล้วผู้คนที่เข้ามาในเนี้ยก็ส่วนมากก็จะเป็นแบบมาอ่านหนังสือเป็นนักอ่านหรือว่าเป็นบุคคลทั่วไปที่สนใจอ่านหนังสือเขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันแลกเปลี่ยนความรู้อย่างเช่นการแนะนำหนังสือบางคนคือเหมือนกับว่ายืมหนังสือเล่มนี้ไปแล้วชอบหรือไม่ชอบยังไงหนังสือเล่มนี้มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนก็จะมีการแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งคุณฟาเบียเขาก็บอกว่าเหมือนถ้าเรารู้จักคนเยอะเนี่ยเราก็จะได้ความรู้เยอะขึ้นเพราะว่ามีการแชร์ประสบการณ์กันในด้านการอ่านหรือว่าเรื่องต่างๆที่น่าสนใจก็จะเอามาแลกเปลี่ยนกันเพราะว่าสำหรับตัวพี่พอพี่ทำงานตรงนี้พี่ก็จะเห็นคนฝรั่งเศสที่เขาเข้ามาที่ห้องสมุดเขาจะมาพูดคุยทักทายก็จะพูดคุยเรื่องทั่วๆไปแล้วก็พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆข่าวต่างๆแล้วก็อย่างเรื่องหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันว่าตอนนี้มีหนังสือเล่มนี้น่าสนใจออกมาคุณอ่านหรือยังหรือว่าคุณเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการเถียงกันก็ทำให้เกิดความรู้แล้วก็มีการสื่อสัมพันธ์กันที่ดีก็ทำให้บรรยากาศในการทำงานมันน่าสนใจขึ้นก็เลยอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจ แล้วรายได้ต่อเดือนนี้เท่าไหร่คะ Comment dire, je peux pas parler de mon salaire. Non, mais je peux le dire, mais ça n'a rien à voir avec le salaire même d'un médiathécaire en France. Donc, ils vont croire que tu gagnes beaucoup. Et je voudrais bien aller plus loin. Dire que ça varie. Dire qu'en France, il y a des gens qui sont médiathécaires, mais pas à très haut niveau dans la bibliothèque, et qui meurent de faim. Il y a des gens en France. Il y a des gens en France qui travaillent, qui ont un métier en bibliothèque et qui meurent de faim, qui ont pratiquement tout juste pour survivre, qui gagnent très très peu, très très peu. คือจริงๆแล้วมันจะคือเหมือนกับว่ามันจะไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นที่ฝรั่งเศสเนี่ยอาชีพบรรณารักษ์จะเป็นอาชีพที่ต้องใช้ใจในการทำงานขั้นสูงทำให้มันเป็นอาชีพที่รายได้ไม่มากแต่ว่าคนที่ทำในอาชีพนี้ต้องเป็นคนที่รักในอาชีพจริงๆถึงจะแบบว่าอยู่ได้คือเงินอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าเลือกทำงานที่รักมากกว่าซึ่งมาตรฐานของที่ฝรั่งเศสกับที่ไทยเนี่ยก็จะต่างกันก็ส่วนมากถ้าเป็นรายได้ของอย่างของพี่เป็นคนไทยเนี่ยก็จะเป็นรายได้มาตรฐานปริญญาตรีก็คือ15,000 บาทใช่แล้วเป็นในระยะเริ่มต้นเนี่ยแล้วก็จะปรับขึ้นตามระยะเวลาส่วนของฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเป็นมาตรฐานสากลขึ้นมาหน่อยก็คือจะเยอะกว่าพี่พอสมควรใช่แต่ว่าเขาก็จะไม่บอกเขาจะเท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้นะ อาชีพบรรณารักษ์ใช้ในการศึกษากี่ปีต้อง Normalement, c'est licence. Normalement, pour passer le concours, c'est une maîtrise, bac plus 5. C'est 5 ans de master. ก็คือจะต้องจบปริญญาโทอะค่ะก็จะประมาณ 4-5 ปี ระยะเวลาในการทำงานต่อวันกี่ชั่วโมง ก็คือเราทำงานตามมาตรฐานทั่วไปค่ะก็คือทำ8 ชั่วโมงต่อวันอย่างห้องสมุดที่เนี่ยก็จะเปิดวันอังคารถึงวันศุกร์เราทำ10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มอย่างวันนี้วันเสาร์เนี่ยก็จะเปิด 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยเปิด 10 โมงเช้าถึงบ่ายโมงก็คือวันเสาร์เนี่ยจะเปิดไม่เต็ม8 ชั่วโมงเพราะว่าต้องดึงเวลามาใช้ในวันอาทิตย์ด้วยเพราะว่าตามมาตรฐานของกระทรวงแรงงานเนี่ยเราต้องทำงานทั้งหมด45 ชั่วโมงต่อ1 สัปดาห์นี่ก็จะเป็นแบบมาตรฐานก็จะปิดวันจันทร์ เพราะถ้าภูมิใจในอาชีพเราเที่ยวเลย Ok.
Bon, c'est là, je vais prendre ça va être un petit peu plus long, Monica, mais il faut le faire. Ok. Dans le métier de bibliothécaire, il y a deux choses. Vous avez bibliothécaire, donc c'est des gens qui travaillent, et documentalistes. Un bibliothécaire, c'est des livres, des romans, des fictions, des livres pour des enfants. Un documentaliste, il travaille dans le privé pour aider des gens à améliorer un produit, pour des contrats d'assurance, ils ont des livres avec toutes les lois. C'est quelqu'un qui s'occupe de la gestion de l'information. Vas-y, Monica, traduis-le. Donc, il y a nous, bibliothécaires, qui sont là pour la culture. Il y a des documentalistes qui sont là pour servir des professionnels. คือเมื่อกี้เขาอธิบายให้ฟังสองสิ่งนะคะก็คือเป็นมีเดเมแกก็คือเป็นบรรลักษ์ซึ่งบรรลักษ์ก็จะมี2แบบก็คือเป็นบรรลักษ์ด้านหนังสือกับบรรลักษ์ด้านข้อมูลซึ่งในส่วนการทำงานของเราเนี่ยก็จะเป็นบรรลักษ์ด้านหนังสือก็จะดูแลเกี่ยวกับหนังสือด้านต่างๆหนังสือเด็กหนังสืออ่านเล่นหนังสือทั่วๆไปหนังสือผู้ใหญ่ซึ่งเราจะได้รู้จักกับทางด้านวัฒนธรรมค่อนข้างเยอะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นบรรลักษ์ด้านข้อมูลอันนี้ก็จะเป็นตามบริษัทหรือว่าหน่วยงานที่เขาจะต้องการเก็บรวบรวมข้อมูลด้านต่างๆอันนี้ก็จะอยู่กับเอกสารข้อมูลเฉพาะของแต่ละบริษัทอันนี้ก็จะแบบเป็นอีกรูปแบบ